หลายคนอาจจะคุ้นชินกับคำที่ว่าลาวเป็นประเทศที่ถูกทิ่มระเบิดหลายที่สุดในโลกที่มันหลายกว่าสงครามโลกครั้งที่2ที่ทิ่มใส่ญี่ปุ่นและเยอรมนีรวมกันสาวเราเขารุ่นนี้บ่มีฮักมีแต่เงียงที่เมืองสารวันมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งที่ยังคงหลงเหลือห้องห้อยจากระเบิดที่บอมใส่เส้นทางโฮจิมินห์ในอดีตทางหลังเป็นครัวเก่าสมัยก่อนที่เสียหายจากความบ่สงบในอดีตนี่เป็นครัวที่ถูกออกแบบและนำสร้างจากคนลาวคนทำอิฐที่จบวิศวกรครัวทางจากประเทศฝรั่งเศสพร้อมทั้งเป็นประธานประเทศคนทำอิฐของลาวเฮาที่นี่คือครัวเจ้าสุภานุวงศ์ออกไปฮอดสวรรณเขตบ่ไปได้ครับไปไปที่บ้านเลยชาบังทองครัวบ้านดานหรือครัวเจ้าสุภานุวงศ์ที่เอิ้นตามสื่อของทานสุภานุวงศ์ที่เป็นผู้ออกแบบและนำสร้างในสุมปี 1940 ภายหลังที่เพิ่นจบวิศวกรครัวทางจากประเทศฝรั่งเศสในปี 1937 ที่ได้กลับคืนสู่อินโดจีนและรับราชการในแขนงโยธาธิการในระหว่างที่เพิ่นดำรงตำแหน่งก็ได้สร้างผลงานไว้หลายในแผ่นดินอินโดจีนที่ลงเรือให้เห็นในปัจจุบันเลยคือหอนำประปาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ปัจจุบันกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฟานเชสที่อยู่ตอนใต้ของประเทศเวียดนามถัดขึ้นมาทางเหนืออีกหน่อยหนึ่งสิมีครัวเก่าที่สร้างในสุมปีเดียวกันครัวลักษณะที่คล้ายคือกันนี่เห็นได้หลายใน3ศาสตร์อินโดจีนอยู่ลาวเฮาเห็นนำกันอยู่2ครัวเป็นครัวตาดไฮที่ใส่ขามสายน้ำเซบังเฮียงที่แขวงสะวรรณเขตและอีก1บ่อนเป็นครัวบันดาลหรือครัวที่เฮาสิไปกันในทริปนี้ที่อยู่เมืองสารวันแขวงสารวันบ่แน่ใจไกลไปบ่จากนี่สวัสดีจากครัวเซโดนและตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองเอกของแขวงสารวันเป็นเมืองที่3สำหรับการออกเดินทางทั่วแขวงของเฮาในครั้งนี้แขวงสารวันมีเมืองเอกที่มีชื่อคือกันกับแขวงเป็นเมืองสารวันแขวงสารวันเป็นเมืองใหญ่ที่ตั้งอยู่แคมสายน้ำแต่ว่าบ่แม่นสายน้ำของเป็นสายน้ำเซโดนและก็เป็นอีกเมืองที่มีความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นํากันหลายอีหลีบ่จะเป็นทางประวัติศาสตร์ธรรมชาติและวัฒนธรรมจะขอพาทุกคนออกไปเริ่มรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์กันก่อนที่ขัวบ้านด่านหรือขวาฐานสุภานุวงศ์ที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเทศบาลเมืองที่มีระยะทางอยู่นํากันอยู่21กิโลเมตรสบายดีจากครัวเจ้านุวงศ์ตอนนี้ทางหลังเป็นครัวเก่าสมัยก่อนที่เสียหายจากความบ่สงบในอดีตเฮ็ดให้สภาพปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณนี้ก็ทุลักทุเลอยู่คือกันเกิดสิมาฮอดแล้วก็บ่มีครัวขามตอนนี้สำหรับสายน้ำแต่ว่าเพิ่นสิมีเรือที่ชาวบ้านท้องถิ่นรับใช้ออกไปฮอดสวรรณเขตบ่ไปที่บ้านเลยครับไปเมืองชาบังทองครัวบ้านด่านหรือครัวเจ้าสุภานุวงศ์สร้างขึ้นเมื่อปี 1941 หรือ 84 ปีก่อนครัวลักษณะที่คล้ายคือกันนี่เห็นได้อยู่ทางตาดไฮที่แขวงสะวรรณเขตและทั้ง2ครัวถูกทำลายลงในช่วงสงครามอินโดจีนครั้งที่2ในปี 1968 โดยสหรัฐอเมริกาที่พยายามตัดเส้นทางโฮจิมินห์เพื่อให้หลายคนเห็นภาพรวมถึงสาเหตุที่ครัวนี้ต้องถูกทำลายนําการจะขอย้อนกลับไปแบบลวงลัดหลังสงครามโลกครั้งที่2สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดในปี 1945 ญี่ปุ่นเสียสงครามและได้ถอนกำลังออกจากอินโดจีนบรรดาประเทศอินโดจีนได้ประกาศเอกราชในปีนั้นแต่ทางฝรั่งเองบ่มีท่าทีว่าจะยอมเพราะว่าตนก็ได้ปกครองดินแดนแถบนี้มาดนจนนําไปสู่การเกิดสงครามอินโดจีนครั้งที่1ที่บันฮบเดียนเบียนฟูที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนามและก็เป็นทางฝรั่งเองที่เป็นฝ่ายเสียสงครามในครั้งนี้จนมันเกิดการลงนามเจรจาสันติภาพกับข้อตกลงเจนีวาหรือเจนีวาแอกคอร์ดในปี 1954 เวียดมินเป็นฝ่ายที่ชนะสงครามอินโดจีนกระแท้แต่โต๊ะเจรจาระหว่างประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็บ่อยากให้คอมมิวนิสต์หรือกลุ่มเวียดมินครองเวียดนามทั้งหมดโดยทันทีโดยห่วงถึงทฤษฎีโดมิโนที่ประมาณว่าถ้าเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมดประเทศอ้อมข้างอาจเป็นคอมมิวนิสต์ถึงแม้ว่าโซเวียตและจีนจะยืนข้างเวียดมินแต่ก็ยังเกรงว่าสงครามจะบานปลายถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาลงมาซอยฝรั่งเต็มโตและจําต้องกดดันให้โฮจิมินห์ปณีประนอมยอมแบ่งเวียดนามออกเป็น2ฝั่งคือเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ไผที่มั่นใจในคอมมิวนิสต์ก็ขึ้นมือเหนือส่วนไผที่ต่อต้านก็
ลงไปใต้และที่ว่ากันไว้ว่าจะแบ่งชั่วคราวในปี 1954 2 ปีหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งจากประชาชนเพื่อรวมประเทศกันขึ้นและนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเวียดนามหรือสงครามอินโดจีนครั้งที่2เลยก็ว่าได้ในส่วนของเวียดนามเหนือพร้อมที่จะเลือกตั้งเพื่อรวมประเทศแต่ทางเวียดนามใต้ที่นำโดยโงดินเดียมปฏิเสธการเลือกตั้งโดยได้รับการหนุนหลังจากสหรัฐอเมริกาความตึงเครียดบานปลายจนจุดไฟให้เกิดสงครามอินโดจีนครั้งที่2ในปี 1955 หา 1975 ที่สู่หบกันนับ20 ปีและในสุมปี 1960 เวียดนามเหนือได้ใช้เส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านลาวเข้ากัมพูชาเพื่อส่งอาวุธทหารไปหนุนเวียดนามใต้ซอยเวียดกงหรือกลุ่มเวียดนามเหนือที่อยู่ตามแถบชนบทของเวียดนามใต้ที่เฮาเอิ้นเส้นทางกันนี่ว่าเส้นทางโฮจิมินห์หรือโฮจิมินห์เทรลและขวาบันดาลขวาตัดให้ถูกทำลายในช่วงเหตุการณ์นี้ที่ในปี 1964 สหรัฐอเมริกาได้เข้าซอยเวียดนามใต้เต็มโตที่ได้ทิ่มระเบิดเพื่อทำลายและสกัดกั้นเส้นทางโฮจิมินห์ทั้งในลาวและกัมพูชาจนเฮ็ดให้ลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ่มระเบิดหลายที่สุดในโลกตัวคูณห่างมากอะไรอย่างเงี้ยเอาอันนี้ก็เลยได้โอ้ มีมาทุกยามเลยเนาะคนเนาะ มันมาสุดแล้ว เรือหลายเฉพาะยามเช้ายามแรง บางทีเนี่ยสับวัดไล่ก็ไล่เพราะว่านี่มันวันขาดก็ร้อยคนที่มาแข่ง คนเขามาตลาดเขามาอะไรก็ไล่ก็ไล่ห้ามไล่ก็ไล่ คือเจ้านี่ประจำส่งเฮืออยู่นี่เลยวะ พอแล้วมันก็ถือเป็นเขียว อ๋อเป็นเถี่ยวของคนในบ้าน คนในบ้าน พัดเวียนกัน วาดเวียนกันแต่ จากครอบครัว โอ้ไล่เด้มันก็10 จุแหละ9 จุ เก่าจุ10จุ หนึ่ง4 คน จุ1 4 คน เออ แสดงว่าเฮือนี่เป็นเฮือร่วม ร่วมและเฮ็ดน้ำ เพื่อร่วมเลยกะ เออ เว้าแล้วก็เป็นกลุ่มเนาะกลุ่มบ้าน เออ สร้างไรครับ สร้างเลยครับแต่ว่าจักไปจักมัน จากไปจากมันเฉพาะว่าสิแบกจักกลับเนาะเมื่อกี้นี่ เออ ไปแล้ว ตัดใส่ห้องเลยไม่ได้ แท้ๆอยากเอาขามไปอยู่ได้แต่ว่าบ่มีเวียกอยู่หั่นอยู่ฝากพื้นนั้นครัวมันสิมีอยู่2หลักที่ยังมีทางขามน้ำไปประมาณหนึงแต่ก็บ่สู้แต่ว่าขึ้นไปถ่ายรูปอยู่หั่นคือสิงามอยู่แต่มื้อนี้แรงร้ายแล้ว5 โมงตรงละยังสิใช้เวลาออกไปอีกยานมันช้าไปกว่านี้กงไม้ตัวนั้นสู้ชีวิตขนาดขึ้นอยู่สิมังขึ้นได้สูงอีก โอเคสำนีเด้อสำหรับขัวเจ้าอนุวงศ์เมืองสารวันแขวงสารวันมีโอกาสได้มาเจอใหม่อาจจะเป็นฤดูแล้งตั้งใจมากกว่านี้ ช่วงนี้ฤดูฝนน้ำลาย เจอกัน